สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งวันนี้มีเรื่องเล่าสนุกมาให้รับชมรับฟังอีกเช่นเคยเอาล่ะเมื่อพร้อมกันแล้วเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยความมืดมิดเข้าปกคลุมบริเวณเนินเขาติดชายแดนไทยแกลมโบเดียแสงไฟจากกระบอกฉายของเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานส่องสว่างวูบวาบไปมาในหลุมขุดค้นโบราณข่าวการลักลอบขุดสุสานเก่าแก่อายุกว่า 2,000 ปีทำให้กองปราบต้องลงพื้นที่ด่วนแต่สิ่งที่ทำให้ร้อยตรีอาการธันวาต้องขมวดคิ้วแน่นไม่ใช่ซากโครงกระดูกมนโบราณแต่เป็นวัตถุชิ้นหนึ่งที่วางอยู่ข้างกะโหลกศีรษะนั่นมันเป็นไปไม่ได้ครับอาจารย์ปลาธันวาเอ่ยขึ้นเสียงของเขาสั่นเล็กน้อยขณะชี้ไฟฉายไปยังวัตถุโปร่งแสงนั่นมันแก้วน้ำทรงโมเดิร์นชัดๆดร.ปริชาติในชุดกราวเปื้อนโคลนค่อยๆใช้แปรงปัดเศษดินออกจากวัตถุชิ้นนั้นอย่างเบามือแสงไฟสะท้อนคริสตัลเนื้อเนียนใสจนเห็นพื้นด้านล่างผิวของมันเรียบเนียนราวกับหลุดมาจากห้างสรรพสินค้าในเมืองหลวงยุคปัจจุบันถ้ามันเป็นแก้วน้ำที่พวกโจรทำตกไว้ชั้นดินรอบๆนี้จะต้องถูกรบกวนสิครับผู้กองปริชาติตอบพลางปรับแว่นแต่นี่ดินชั้นนี้แฝงตัวอยู่แน่นหนาตามกาลเวลาเกือบ 2,400 ปีวัตถุชิ้นนี้ถูกฝังพร้อมกับศพตั้งแต่แรกอาจารย์จะบอกว่าคนโบราณ 2,000 ปีก่อนมีเทคโนโลยีเจรไนแก้วคริสตัลธรรมชาติได้เนียนกริบขนาดนี้เลยเหรอหรือไม่ก็มีคนย้อนเวลาเอามาวางไว้ธันวาแค่นยิ้มอย่างไม่เชื่อสายตาฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันไม่เชื่อเรื่องย้อนเวลาปริชาติเอ่ยเสียงแข็งแต่นี่คือความจริงที่อยู่ตรงหน้าเทคนิคขุดเจาะและขัดเงาระดับสูงที่แฝงอยู่ในอดีตมันกำลังบอกอะไรเราบางอย่างขณะที่ทั้งสองกำลังตรวจสอบเงาร่างหนึ่งก็ก้าวเข้ามาในรัศมีไฟฉายลุงบุญส่งสับเผลอเก่าแก่ของหมู่บ้านยืนมองลงมาในหลุมด้วยสายตาสั่นระริกใบหน้าเหี่ยวย่นแฝงไปด้วยความหวาดกลัวพวกคุณไม่ควรไปยุ่งกับมันของชิ้นนั้นไม่ใช่ของแถวนี้และไม่ใช่ของยุคนี้ลุงส่งเอ่ยเสียงแหบพร่าลุงส่งหมายความว่ายังไงครับธันวาถามพลางก้าวไปหาในอดีตมีคนจากแดนไกลนำมันมาฝังไว้เพื่อสะกดบางสิ่งลุงส่งกระซิบแต่วันก่อนฉันเห็นพวกหน้าม้าจากฝั่งนู้นพวกที่ชอบอ้างตำนานเขมรโบราณแอบเข้ามาด้อมมองพวกมันบอกว่าแก้วคริสตัลนี้คือดวงตาแห่งสุริยะวรมันเป็นสมบัติของบรรพบุรุษพวกมันที่ถูกขโมยมาเฮ้ยมโนไปเรื่อยปริชาติอุทานอย่างเหลืออดอารยธรรมของโบราณไม่มีทางสร้างคริสตัลทรงนี้ได้และหลักฐานทางธรณีวิทยาก็บอกบ่งชัดเจนว่าคริสตัลก้อนนี้มาจากแถบเอเชียตะวันออกพลังงานและรูปแบบการฝังศพเป็นแบบโบราณเฉพาะตัวไม่เกี่ยวอะไรกับฝั่งโน้นเลยสักนิดแต่พวกมันไม่สนหรอกอาจารย์ลุงส่งเตือนพวกมันจะทำทุกทางเพื่อเคลมว่าของชิ้นนี้เป็นของมันเพื่อเอาไปสร้างกระแสและราคาและคืนนี้พวกมันจะกลับมาเกรกเสียงกิ่งไม้หักดังขึ้นจากชายป่ากล้วยด้านหลังหลุมศพธันวาไหวตัวทันเขาเอามือแตะที่ซองปืนข้างเอวแล้วส่งสัญญาณให้ปริชาติหมอบลงต่ำใครอยู่ตรงนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจแสดงตัวด้วยธันวาตะโกนก้องความเงียบเข้าปกคลุมชั่วอึดใจก่อนที่ร่างในชุดดำ3 คนจะกระโจนออกมาจากเงามืดหนึ่งในนั้นถือมีดดาบโบราณส่วนอีก2 คนเล็งอาวุธปืนมาทางพวกเขาส่งแก้วคริสตัลนั่นมาของสิ่งนั้นเป็นของศักดิ์สิทธิ์จากราชสำนักนครธมพวกแกไม่มีสิทธิ์ครอบครองชายชุดดำคนหนึ่งตะโกนเป็นภาษาไทยสำเนียงแปรนนี่มันโบราณวัตถุในเขตประเทศไทยและผลพิสูจน์มันแฝงอารยธรรมที่เก่าแก่กว่าของโบราณอีกซะด้วยพวกแกคิดจะเข้ามาขโมยหลักฐานประวัติศาสตร์งั้นหรอปริชาติตะโกนสู้แม้จะอยู่ใต้การขู่เข็นอย่าพูดมากเอามาชายชุดดำพุ่งตัวเข้าหาปริชาติเพื่อจะแย่งกระเป๋าใส่คริสตัลปั้งธันวายิงปืนขึ้นฟ้า1 นัดหยุดอยู่ตรงนั้นขยับอีกก้าวเดียวฉันจะเจาะกะโหลกแน่ชายชุดดำชะงักไปชั่วครู่ลุงบุญส่งที่หมอบอยู่ข้างๆอาศัยจังหวะนั้นซัดผงธูปขี้อโศใส่หน้าชายที่ถือมีดจนมันร้องลั่นด้วยความแสบร้อนการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วธันวาใช้ทักษะการต่อสู้ระยะใกล้ชิดคว่ำชายชุดดำคนแรกลงกับพื้นขณะที่อีกคนพยายามจะยิงปืนสวนแต่เสียงไซเรนรถตำรวจหนุนที่ธันวาวิทยุเรียกไว้ล่วงหน้าก็ดังขึ้นจากระยะไกลชิตำรวจมาถอยก่อนพวกมันตระหนกเมื่อได้ยินเสียงไซเรนและด้วยนิสัยใจคอที่ขี้กลัวเมื่อจวนตัวพวกมันจึงรีบทิ้งพรรคพวกที่บาดเจ็บแล้ววิ่งหนีหายไปในความมืดของป่าชายแดนทันที
รุ่งสางแสงอาทิตย์สาดเข้ามาในเต็นท์ทำงานของสถาบันโบราณคดีชายชุดดำที่ถูกจับกุมสารภาพว่าเป็นเพียงคนรับจ้างที่ถูกปั่นหัวด้วยข้อมูลบิดเบือนในโลกโซเชียลเพื่อมาขโมยวัตถุล้ำค่าชิ้นนี้ธันวายืนมองแก้วคริสตัลอายุ 2,400 ปีที่วางอยู่บนโต๊ะทำงานของปริชาติมันยังคงส่งประกายงดงามราวกับเพิ่งผลิตเสร็จเมื่อวานจับกุมขบวนการได้หมดแล้วครับอาจารย์ปลาส่วนแก้วใบนี้คงต้องส่งไปพิสูจน์ที่ส่วนกลางอย่างละเอียดอีกทีครับธันวากล่าวพลางยิ้มขอบคุณมากค่ะอาจารย์ปลาปริชาติมองวัตถุโบราณด้วยสายตาเป็นประกายแก้วคริสตัลใบนี้ไม่ได้หลุดมาจากอนาคตหรอกค่ะแต่มันคือสิ่งเตือนใจว่ามนุษย์ในอดีตมีความอัจฉริยะและภูมิปัญญาที่ล้ำหน้าเกินกว่าที่เราจะจินตนาการได้ความจริงทางประวัติศาสตร์จะปกป้องตัวมันเองเสมอไม่ว่าใครจะพยายามเคลมหรือบิดเบือนมันอย่างไรธันวาพยักหน้ารับนั่นสินะครับบางครั้งสิ่งที่ดูลึกลับที่สุดอาจไม่ใช่เวทมนต์หรือการข้ามเวลาแต่เป็นศักยภาพของมนุษย์ที่เราคาดไม่ถึงต่างหากทั้งสองมองออกไปนอกหน้าต่างเต็นท์ทำงานท้องฟ้าเหนือแนวชายแดนวันนี้ดูแจ่มใสกว่าทุกวันสุสานโบราณได้รับการคุ้มครองและความจริงของวัตถุโลกอนาคตก็ได้รับการปกป้องไว้ได้ในที่สุดจบบริบูรณ์